ยังเพราะเราบอกเขาว่าเดี๋ยวอนาคตนะ ถ้าเกิดมันไปได้ไกลนะหนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลยไม่มันไปได้ไกลนะเพราะว่าเรา อยากได้บ้านอยากได้รถ หนูอยากได้พี่อะต้องขายได้สักวันละ100,000 กล่อง ลวกมันเลยใช่ไหมลวกมันเลยลวกเส้นมันเลย วันละ100,000 กล่องปุ๊บยังไงไปขอเลย ฮะโอ้โหถ้าได้วันละ100,000 กล่องนะ พูดเลยพูดเลยพูดเลยได้100,000 กล่องจะทำยังไง มันขนลุกเลยนะถ้ามันได้อะ มันได้จริงนะ ผมสาธุก่อนเนาะเนี่ย แต่ว่าวันละนี่ขายทั่วโลกเหรอ อย่าไป ขายในประเทศไทย เราอยากไปนู่นนะมันได้นะ เออ ทำระบบหลังบ้านดี ถ้าเกิดต่อให้ไม่ถึง100,000น่ะผมก็อยากอยู่ดี เออ